นิทานไทยบ้านตอนขุมทรัพย์ใต้รอยไถณหมู่บ้านท้ายดงพญาไฟอันห่างไกลท่ามกลางลมร้อนที่พัดผ่านทุ่งหญ้าสีน้ำตาลชายหนุ่มชื่อทองดียืนมองผืนดินมรดกชิ้นสุดท้ายที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ก่อนจากไปมันไม่ใช่ทุ่งนาที่เขียวขจีแต่เป็นที่ดินที่แห้งแล้งจนดินแตกระแหงเป็นร่องลึกผืนดินนี้ขึ้นชื่อว่าปลูกอะไรก็ตายหมดจนชาวบ้านต่างพากันขนานนามว่าทุ่งกุลาฝืนยิ้มทองดีมีเพียงเจ้าบุญเลิศควายแก่คู่ใจที่แก่ชราไม่แพ้กันทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ในกระท่อมหลังเล็กที่หลังคามุงจากเริ่มผุพังทุกเช้าทองดีจะจูงเจ้าบุญเลิศออกไปเดินสำรวจที่ดินพร้อมกับจอบเก่าๆ1 เล่มเขาพยายามขุดดินลงไปแต่ก็เจอเพียงหินและทรายชาวบ้านที่เดินผ่านไปมามักจะเอ่ยปากเตือนด้วยความสมเพชว่าทองดีเอ๋ยไปหางานทำในเมืองเถอะดินที่นี่มันตายไปแล้วเจ้าจะดันทุรังไปเพื่ออะไรแต่ทองดีกลับยิ้มสู้และตอบกลับไปว่าดินอาจจะดูตายแต่ใจผมยังไม่ตายครับนะถ้าผมขยันพอแผ่นดินต้องเมตตาผมสักวันเขาเชื่อมั่นในคำสอนของพ่อที่ว่าความเพียรคือสมบัติที่แท้จริงของมนุษย์บ่ายวันหนึ่งขณะที่ดวงอาทิตย์แผดเผาจนอากาศสั่นไหวทองดีกำลังจะจูงเจ้าบุญเลิศกลับไปพักผ่อนสายตาของเขาสะดุดเข้ากับร่างของชายชราคนหนึ่งนอนฟุบอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ที่ยืนต้นตายชายชราผู้นั้นสวมชุดผ้าป่านขาดรุ่งริ่งผิวหนังเหี่ยวย่นและแห้งผากจากความกระหายน้ำทองดีไม่รอช้าเขารีบวิ่งเข้าไปประคองร่างนั้นขึ้นมาแล้วนำกระบอกน้ำไม้ไผ่ที่เหลือเพียงน้ำก้นกระบอกซึ่งเป็นน้ำส่วนสุดท้ายของเขาในวันนั้นค่อยๆหยอดใส่ปากชายชราอย่างระมัดระวังเมื่อชายชราเริ่มรู้สึกตัวและลืมตาขึ้นทองดีก็ประคองเขากลับมายังกระท่อมที่พักเขาหุงข้าวกล้องเม็ดหักๆที่เหลือเพียงหยิบมือเดียวมาต้มเป็นข้าวต้มเละๆเพื่อให้ชายชราเคี้ยวได้ง่ายพร้อมกับสละผ้าห่มผืนเก่าให้ชายชราได้หนุนนอนเพื่อนบ้านคนหนึ่งผ่านมาเห็นเข้าก็กระซิบด่าว่าตัวเองจะอดตายอยู่แล้วยังจะเอาภาระมาเพิ่มอีกหรือทองดีแต่ทองดีเพียงแต่ยิ้มและตอบว่าคนล้มเราต้องช่วยครับถ้าวันนี้เขาเป็นเราก็คงอยากให้ใครสักคนยื่นมือมาช่วยเหมือนกันหลังจากพักฟื้นอยู่2 วันชายชราก็เริ่มมีกำลังวังชาขึ้นอย่างปาฏิหาริย์แววตาที่เคยหม่นแสงกลับเป็นประกายลึกลับก่อนที่ท่านจะลาจากไปในเช้าตรู่วันที่3ชายชราได้ดึงแหวนทองแดงเก่าๆวงหนึ่งออกจากนิ้วแล้ววางลงบนฝ่ามือของทองดีพร้อมกับกล่าวด้วยเสียงที่ก้องกังวานผิดจากคนแก่ทั่วไปว่าทองดีเอ๋ยเจ้าเป็นคนที่มีหัวใจประเสริฐยิ่งนักผืนดินที่เจ้าเหยียบอยู่นี้ไม่ใช่แผ่นดินที่ไร้ค่าแต่มันคือที่เก็บซ่อนหัวใจของโลกเอาไว้ทองดีรับแหวนมาด้วยความงุนงงชายชราจึงสำทับต่อว่านับจากนี้ไปทุกเช้าที่ตะวันเริ่มทอแสงให้เจ้าจูงควายออกไปไถนาโดยไถย้อนรอยแสงตะวันจากทิศตะวันออกไปสู่ทิศตะวันตกจงทำเช่นนี้ซ้ำๆและห้ามละสายตาจากปลายคมไถเป็นอันขาดจนกว่าเงาของเจ้าจะทับลงบนรอยเท้าของตัวเองพอดีหากเจ้าทำได้ด้วยความแน่วแน่เจ้าจะพบกับสิ่งที่ล้ำค่ากว่าทองคำพูดจบชายชราก็เดินหายลับไปในม่านหมอกทิ้งให้ทองดียืนมองแหวนทองแดงในมือด้วยความสับสนแต่เปี่ยมไปด้วยหวังทองดีเริ่มทำตามคำสั่งของชายชราอย่างเคร่งครัดเขาตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อเตรียมตัวและเมื่อแสงแรกของวันปรากฏขึ้นเขาก็จูงเจ้าบุญเลิศลงสู่ผืนดินที่แข็งดังเหล็กคมไถกรีดลงบนหน้าดินจนเกิดเสียงดังเอียดอาร์ตความร้อนจากดวงอาทิตย์เริ่มแผดเผาหลังของเขาจนแดงก่ำ
เหงื่อหยดแล้วหยดเล่าตกลงสู่รอยไถที่เขาจ้องมองอย่างไม่วางตาวันแล้ววันเล่าผ่านไปสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าที่เขาไถย้อนแสงตะวันตามคำบอกชาวบ้านเริ่มลือกันว่าทองดีสติฟั่นเฟือนไปแล้วบางก็ว่าเขาโดนของจากชายชราแปลกหน้าดูสิไถไปมาอยู่ที่เดิมซ้ำยังไถย้อนแสงให้ตาบอดเล่นๆเสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังเข้าหูทองดีทุกวันแต่เขากลับใช้เสียงเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันยิ่งแดดร้อนเขายิ่งนึกถึงคำพูดที่ว่าหัวใจของโลกเขาเริ่มสังเกตเห็นว่าการไถย้อนแสงทำให้เขาเห็นร่องรอยของดินละเอียดที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นหินและเห็นความชื้นเล็กๆที่ระเหยขึ้นมาในยามเช้าซึ่งหากไถตามปกติเขาคงไม่มีวันสังเกตเห็นในเช้าวันที่49ของการตรากตรำขณะที่ทองดีกำลังไถนาอยู่นั้นแสงตะวันยาม 11 นาฬิกาส่องกระทบกับวัตถุบางอย่างใต้ดินจนเกิดแสงวับเข้าตาเขาหยุดเจ้าบุญเลิศทันทีและซุดเข่าลงขุดด้วยมือเปล่าหัวใจของเขาเต้นรัวเหมือนกลองรบเขาขุดลึกลงไปจนพบกับหีบเหล็กเก่าๆที่ผุพังเมื่อเปิดออกเขากลับต้องตกตะลึงเพราะข้างในไม่มีเพชรพลอยแม้แต่ชิ้นเดียวมีเพียงกระบอกไม้ไผ่ที่ปิดผนึกอย่างดีและสมุดข่อยเล่มหนึ่งเมื่อเขาเปิดสมุดข่อยอ่านดูจึงพบว่ามันคือตำราการจัดการน้ำและปุ๋ยหมักโบราณพร้อมกับเมล็ดพันธุ์ข้าวสีเหลืองทองอร่ามที่ยังดูสดใหม่ราวกับเพิ่งเก็บเกี่ยวในสมุดเขียนไว้ว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงไม่ใช่ทองคำที่ขุดเจอแต่คือปัญญาที่จะเปลี่ยนดินให้เป็นทองเมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเติบโตได้เฉพาะในดินที่ถูกพรวนด้วยความอดทนและชุ่มด้วยเหงื่อของผู้ที่มีความเชื่อเท่านั้นทองดีน้ำตาไหลอาบแก้มเขาไม่ได้เสียใจที่ไม่มีทองคำแต่เขาส่งยิ้มให้ท้องฟ้าเพราะรู้แล้วว่าชายชราได้มอบอาชีพและอนาคตที่ยั่งยืนให้กับเขาแล้วหลังจากได้เมล็ดพันธุ์ข้าวสีทองและตำราโบราณมาทองดีไม่รอช้าที่จะลงมือทำตามคำแนะนำในสมุดข่อยทันทีเขาเริ่มจากการขุดบ่อเล็กๆตามตำแหน่งที่ตำราบอกไว้เพื่อกักเก็บน้ำค้างและน้ำฝนอันน้อยนิดชาวบ้านที่เคยหัวเราะเยาะต่างพากันมามุงดูและพูดถากถางว่าทองดีเอ๋ยได้เมล็ดข้าวมาแล้วจะทำอะไรได้ในเมื่อดินที่นี่มันเค็มยิ่งกว่าเกลือปลูกไปก็เสียเวลาเปล่าแต่ทองดีไม่โต้ตอบเขาตั้งหน้าตั้งตาทำปุ๋ยหมักจากใบไม้แห้งและมูลของเจ้าบุญเลิศตามสูตรลับในตำราเขาค่อยๆคลุกเคล้าปุ๋ยลงในดินที่เคยแตกระแหงด้วยมือเปล่าทุกๆวันเขาจะประคองเมล็ดพันธุ์ลงหลุมด้วยความรักราวกับว่าเมล็ดข้าวเหล่านั้นคือชีวิตของเขาเองเขาเรียนรู้ว่าการจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องเริ่มจากการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆและความอดทนคือปุ๋ยที่ดีที่สุดสำหรับความสำเร็จข่าวเรื่องที่ทองดีขุดเจอหีบลึกลับและเริ่มทำนาด้วยวิธีแปลกๆเริ่มแพร่กระจายไปถึงหูของนายห้อยคงผู้มั่งคั่งและโลภมากประจำหมู่บ้านนายห้อยคงคิดเอาเองว่าในหีบนั้นต้องมีสมบัติมหาศาลซ่อนอยู่และทองดีคงแกล้งทำเป็นปลูกข้าวบังหน้าเย็นวันหนึ่งนายห้อยคงจึงแซงทำเป็นเดินมาเยี่ยมทองดีที่กระท่อมพร้อมกับนำสุราและอาหารดีๆมาฝากทองดีเอ๋ยข้าเห็นเจ้าลำบากมานานเอาอย่างนี้ไหมขายที่ดินผืนนี้ให้ข้าเถอะข้าจะให้ราคาสูงกว่าปกติ3 เท่าเจ้าจะได้ไปตั้งตัวที่อื่นแต่ทองดีปฏิเสธอย่างนุ่มนวลขอบคุณครับนายห้อยแต่ผืนดินนี้เป็นมรดกของพ่อแม่และผมเพิ่งจะเริ่มเข้าใจหัวใจของมันผมคงขายให้ไม่ได้ครับคำปฏิเสธนั้นทำให้นายห้อยคงโกรธแค้นใจและวางแผนที่จะฮุบที่ดินผืนนี้ด้วยวิธีที่สกปรกกลางฤดูฝนปีนั้นเกิดพายุหมุนลูกใหญ่พัดถล่มหมู่บ้านอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันจนน้ำป่าเริ่มไหลหลาก
ทุ่งนาของชาวบ้านหลายคนถูกน้ำท่วมขังจนต้นกล้าเน่าตายทองดีต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อขุดร่องระบายน้ำตามที่ตำราโบราณเคยเขียนเตือนไว้เรื่องการรับมืออุทกภัยเขาแบกจอบฝ่าสายฝนที่หนาวเหน็บพยายามปกป้องต้นข้าวสีทองที่เริ่มแทงยอดอ่อนขึ้นมาในขณะที่คนอื่นพากันถอดใจและหนีเข้าที่พักทองดียังคงปักหลักสู้กับธรรมชาติเคียงข้างเจ้าบุญเลิศร่างกายของเขาพองช้ำและสั่นเทาด้วยความหนาวแต่ใจเขากลับนึกถึงคำพูดของชายชราที่ว่าศรัทธาจะถูกทดสอบด้วยอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่เสมอเมื่อพายุสงบลงในเช้าวันต่อมาปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อทุ่งนาของทองดีกลายเป็นที่เดียวในละแวกนั้นที่น้ำไม่ท่วมขังเพราะระบบระบายน้ำที่เขาทำไว้ตามตำรานั่นเองเวลาผ่านไปหลายเดือนต้นข้าวในนาของทองดีเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและผิดแปลกจากข้าวทั่วไปรวงข้าวของมันมีขนาดใหญ่และมีสีเหลืองทองอร่ามส่องประกายระยิบระยับยามต้องแสงแดดกลิ่นหอมของข้าวป่าโบราณโชยไปทั่วทั้งหมู่บ้านทำให้ใครก็ตามที่ได้สูดดมรู้สึกสดชื่นและมีกำลังชาวบ้านที่เคยล้อเลียนเริ่มเปลี่ยนท่าทีพวกเขาเดินมาดูทุ่งนาของทองดีด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความสงสัยและชื่นชมทองดีไม่ได้หวงวิชาเขาเริ่มแบ่งปันความรู้เรื่องการทำปุ๋ยและการจัดการดินให้แก่เพื่อนบ้านที่กำลังลำบากความดีจะไม่มีค่าเลยถ้าเราเก็บไว้คนเดียวทองดีบอกกับชาวบ้านเช่นนั้นแต่ทว่าในขณะที่ความสุขเริ่มผลิบานเงามืดของนายห้อยคงก็เริ่มคืบคลานเข้ามาอีกครั้งเมื่อเขาตัดสินใจจ้างคนร้ายมาลอบเผาทุ่งนาของทองดีในคืนเดือนมืดเพื่อทำลายความหวังของชายหนุ่มเสียให้สิ้นซากกลางดึกคืนหนึ่งขณะที่ทุกคนกำลังหลับไหลนายห้อยคงส่งลูกน้องลอบนำคบไฟไปจุดวางไว้รอบๆทุ่งนาสีทองของทองดีเปลวไฟเริ่มลุกโชนและลามอย่างรวดเร็วตามกระแสลมที่พัดแรงทองดีสะดุ้งตื่นขึ้นมาพบกับแสงสีส้มที่อาบไปทั่วท้องฟ้าหัวใจของเขาแทบสลายเมื่อเห็นผลผลิตที่ลงแรงมาทั้งปีกำลังจะกลายเป็นเท่าฐานเขาคว้าถังน้ำวิ่งไปที่นาอย่างสุดชีวิตแต่เปลวไฟนั้นใหญ่เกินกว่าที่คนเพียงคนเดียวจะต้านทานได้ทันใดนั้นเองชาวบ้านที่ทองดีเคยช่วยเหลือและแบ่งปันวิชาให้ต่างพากันวิ่งหิ้วถังน้ำและจอบเสียมออกมาจากบ้านโดยไม่ได้นัดหมายทองดีพวกเรามาช่วยแล้วเสียงตะโกนดังก้องไปทั่วทุ่งทุกคนช่วยกันดับไฟอย่างสามัคคีจนในที่สุดไฟก็ดับลงก่อนจะทำลายรวงข้าวทั้งหมดความดีที่ทองดีเคยหว่านไว้ในใจผู้คนบัดนี้ได้ย้อนกลับมาปกป้องเขาในยามที่เขาลำบากที่สุดหลังจากเพลิงสงบลงทุ่งนาของทองดีเสียหายไปเพียงบางส่วนด้วยความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านเช้าวันรุ่งขึ้นทองดีเดินสำรวจรอบๆทุ่งนาที่ถูกไฟไหม้เขาไม่ได้มองเพียงความเสียหายแต่เขากลับสังเกตเห็นรอยเท้าลึกลับที่ย่ำลงบนดินโคลนข้างคูน้ำรอยเท้านั้นมีลักษณะพิเศษคือเป็นรอยเท้าจากรองเท้าหนังราคาแพงซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ชาวบ้านทั่วไปจะสวมใส่กันทองดีเก็บเงียบเรื่องนี้ไว้และเริ่มปรึกษากับผู้ใหญ่บ้านบุญมาชายผู้ยุติธรรมประจำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านสังเกตเห็นความผิดปกติเช่นกันเพราะในคืนที่ไฟไหม้มีคนเห็นลูกน้องของนายห้อยคงป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นทองดีไม่ได้โกรธแค้นจนขาดสติแต่เขาเลือกที่จะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวโดยแซงทำเป็นเสียใจและประกาศว่าจะเลิกทำนาเพื่อล่อให้หนูตัวใหญ่ยอมออกจากรูเมื่อนายห้อยคงได้ยินข่าวว่าทองดีถอดใจและเตรียมจะย้ายออกจากหมู่บ้านเขาก็ย่ามใจเป็นอย่างมากนายห้อยคงรีบเดินทางมาที่กระท่อมของทองดีพร้อมกับสัญญาซื้อขายที่ดินอีกครั้งทองดีเอ๋ยข้าเสียใจด้วยเรื่องไฟไหม้
เห็นเจ้าหมดหนทางข้าก็อยากจะช่วยจริงๆเอาอย่างนี้ข้าจะเพิ่มเงินให้อีกนิดหน่อยแลกกับที่ดินและหีบเหล็กใบนั้นเจ้าจะได้มีทุนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองทองดีแซงทำเป็นลังเลก่อนจะตอบว่าถ้านายฮ้อยต้องการหีบใบนั้นจริงๆผมก็ยินดีครับแต่นายฮ้อยต้องมาลงนามต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านในวันพรุ่งนี้และที่สำคัญนายฮ้อยต้องเป็นคนขุดหีบใบที่2ที่ผมฝังซ่อนไว้ขึ้นมาด้วยตัวเองเพราะผมไม่มีแรงจะขุดแล้วนายฮ้อยคงตาเป็นประกายด้วยความโลภรีบตกปากรับคำทันทีโดยไม่เฉลียวใจเลยว่านั่นคือหลุมพรางที่ถูกขุดรอไว้แล้วเช้าวันนัดหมายนายฮ้อยคงคุมลูกน้องมาที่กลางทุ่งนาของทองดีโดยมีผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านนับ10 คนมาร่วมเป็นพยานไหนล่ะหีบใบที่2ที่เจ้าว่านายฮ้อยคงถามด้วยความใจร้อนทองดีชี้ไปที่บริเวณรอยเท้าลึกลับที่เขาพบในวันไฟไหม้อยู่ตรงนั้นครับนายฮ้อยแต่นายฮ้อยต้องขุดเองตามข้อตกลงนายฮ้อยคงคว้าจอบมาขุดอย่างบ้าคลั่งท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่จับจ้องแต่แทนที่จะเจอหีบทองคำเขากลับขุดไปเจอขวดน้ำมันก๊าซและเศษผ้าที่มีตราสัญลักษณ์ของบ้านนายฮ้อยคงติดอยู่ซึ่งถูกฝังลึกซ่อนไว้ใต้รอยเท้าหนีไฟในคืนนั้นนายฮ้อยคงหน้าถอดสีนี่มันอะไรกันเจ้าแกล้งข้าทองดีจึงเอ่ยขึ้นเสียงดังนี่คือหลักฐานที่นายฮ้อยทิ้งไว้ในคืนที่ลอบเผานาของผมไงครับความโลภมันบังตาจนนายฮ้อยลืมไปว่าแผ่นดินไม่เคยโกหกใครเมื่อหลักฐานมัดตัวแน่นหนาทั้งขวดน้ำมันและรอยเท้าที่ตรงกับรองเท้าของนายฮ้อยคงพอดีผู้ใหญ่บ้านจึงสั่งให้ลูกบ้านคุมตัวนายฮ้อยคงและลูกน้องไว้เพื่อส่งให้ทางราชการดำเนินคดีชาวบ้านต่างพากันสาปแช่งในความใจดำของเศรษฐีขี้โกงนายฮ้อยคงถูกตัดสินให้ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นและต้องโทษจำคุกส่วนที่ดินของเขาถูกทางการสั่งยึดบางส่วนเพื่อนำมาทำเป็นพื้นที่ส่วนรวมของหมู่บ้านทองดีไม่ได้รู้สึกดีใจบนความทุกข์ของคนอื่นแต่เขารู้สึกโล่งใจที่ผืนดินนี้จะกลับมาสงบสุขอีกครั้งเขาบอกกับทุกคนว่าทองคำที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ขุดเจอจากใต้ดินแต่มันคือความซื่อสัตย์ที่เรามีต่อตัวเองและผู้อื่นต่างหากบัดนี้ชาวบ้านทุกคนต่างยอมรับในตัวทองดีไม่ใช่ในฐานะคนโชคดีที่เจอสมบัติแต่ในฐานะผู้นำทางปัญญาของหมู่บ้านหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายผ่านพ้นไปก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวข้าวสีทองอย่างเป็นทางการรวงข้าวที่รอดพ้นจากไฟไหม้กลับเติบโตแข็งแรงและมีเมล็ดที่สมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิมเมื่อถึงวันเกี่ยวข้าวชาวบ้านทั้งหมู่บ้านต่างมาช่วยทองดีลงแขกเกี่ยวข้าวด้วยความเต็มใจเสียงเพลงฉ่อยและเสียงหัวเราะดังระงมไปทั่วทุ่งข้าวที่เก็บเกี่ยวได้มีปริมาณมหาศาลเกินกว่าที่ทองดีจะกินหมดเพียงคนเดียวเขาจึงตัดสินใจทำตามความตั้งใจเดิมคือการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวสีทองนี้ให้กับเพื่อนบ้านทุกคนข้าวนี้คือของขวัญจากฟ้าแต่การดูแลคือหน้าที่ของเราทองดีกล่าวพร้อมกับยื่นถุงเมล็ดพันธุ์ให้แก่ชาวบ้านทีละคนโดยกำชับว่าต้องปลูกด้วยความขยันและใส่ใจตามตำราที่เขาได้เรียนรู้มาหมู่บ้านที่เคยแห้งแล้งและยากจนบัดนี้เริ่มเห็นแสงสว่างแห่งความมั่งคั่งที่ยั่งยืนพาดผ่านขอบฟ้าอีกครั้งเมื่อหมู่บ้านท้ายดงพญาไฟกลายเป็นทุ่งทองคำข่าวคราวความสำเร็จของทองดีก็ลือไกลไปถึงในตัวเมืองจนกระทั่งเข้าหูท่านเจ้าขุนขจรข้าราชการผู้ทรงอิทธิพลที่มีนิสัยมักใหญ่ไฟสูงท่านเจ้าขุนไม่ได้สนใจเรื่องความขยันของชาวบ้านแต่สนใจในพันธุ์ข้าวสีทองที่ลือกันว่ามีรสชาติเลิศรสและให้ผลผลิตมหาศาลท่านเจ้าขุนจึงส่งขบวนรถเดินทางมายังหมู่บ้านเพื่อบีบบังคับให้ทองดีส่งมอบเมล็ดพันธุ์และตำราโบราณทั้งหมดให้แก่ทางการโดยอ้างว่าเป็นสมบัติของแผ่นดิน
ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัวอำนาจมืดนี้แต่ทองดียังคงยืนหยัดอย่างสงบเขารู้ดีว่าหากตำราและเมล็ดพันธุ์นี้ตกไปอยู่ในมือของคนโลภมันจะไม่ถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์ของคนยากไร้แต่จะกลายเป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ของคนเพียงกลุ่มเดียวท่ามกลางความกดดันจากทหารและคนสนิทของท่านเจ้าคุณทองดีไม่ได้ขัดขืนด้วยกำลังแต่เขาขอท้าพิสูจน์ด้วยปัญญาท่านเจ้าคุณครับเมล็ดพันธุ์นี้จะงอกงามได้ก็ต่อเมื่อปลูกในดินที่ถูกต้องหากท่านต้องการผมจะมอบให้แต่มีข้อแม้ว่าท่านต้องให้คนของท่านนำเมล็ดพันธุ์นี้ไปปลูกในที่ดินที่แห้งแล้งที่สุดในเมืองให้สำเร็จภายใน1 ฤดูกาลหากทำได้ผมจะมอบตำราให้ทั้งหมดแต่หากทำไม่ได้ท่านต้องสัญญาว่าจะไม่มายุ่งกับหมู่บ้านแห่งนี้อีกด้วยความลำพองใจท่านเจ้าคุณขจรตอบตกลงทันทีเพราะคิดว่าด้วยอำนาจและเงินตราที่มีจะหาจ้างยอดฝีมือการเกษตรที่ไหนมาปลูกก็ย่อมได้โดยหารู้ไม่ว่าหัวใจของแผ่นดินนั้นซื้อไม่ได้ด้วยเงินเวลาผ่านไป3 เดือนนาของท่านเจ้าคุณที่ใช้เทคโนโลยีและปุ๋ยเคมีราคาแพงกลับเหี่ยวเฉาและไม่ออกรวงเมล็ดข้าวสีทองกลายเป็นเพียงต้นหญ้าธรรมดาเพราะขาดความใส่ใจและปัญญาในการจัดการดินตามวิถีธรรมชาติท่านเจ้าคุณขจรโกรธจัดและเตรียมจะกลับมาเอาผิดทองดีแต่ก่อนที่จะถึงหมู่บ้านท่านได้พบกับพรานเฒ่าชายชราคนเดิมที่เคยช่วยทองดีไว้ชายชราปรากฏตัวกลางทางและกล่าวเตือนสติท่านเจ้าคุณว่าอำนาจสั่งคนได้แต่สั่งดินฟ้าอากาศไม่ได้ข้าวสีทองจะขานรับเพียงมือที่เปื้อนดินด้วยความซื่อสัตย์เท่านั้นท่านเจ้าคุณเริ่มฉุกคิดถึงความผิดพลาดของตนที่มองข้ามคุณค่าของจิตใจและเมื่อมาถึงหมู่บ้านเห็นชาวบ้านอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขเพราะการแบ่งปันของทองดีความละอายใจก็เริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจของข้าราชการผู้ยิ่งใหญ่แทนที่จะมาเอาผิดท่านเจ้าคุณขจรกลับลงจากรถและเดินเข้าไปหาทองดีด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไปทองดีข้าแพ้แล้วเงินของข้าเปลี่ยนดินให้อุดมสมบูรณ์ไม่ได้เหมือนเหงื่อของเจ้าท่านเจ้าคุณยอมรับผิดและขอให้ทองดีช่วยสอนวิธีที่แท้จริงเพื่อนำไปช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่อื่นๆทองดีจึงตัดสินใจมอบตำราฉบับคัดลอกให้และอาสาเป็นวิทยากรเดินทางไปสอนการทำเกษตรแบบยั่งยืนทั่วเมืองเหตุการณ์นี้เปลี่ยนจากศัตรูให้กลายเป็นพันธมิตรหมู่บ้านท้ายดงพญาไฟจึงกลายเป็นศูนย์เรียนรู้แห่งแรกที่ได้รับการสนับสนุนจากทางการทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงโดยไม่ต้องหวาดกลัวการกดขี่อีกต่อไปในวันที่หมู่บ้านฉลองความสำเร็จของการเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ชายชราพรานเฒ่าได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งท่ามกลางรวงข้าวสีทองสว่างไฉวครั้งนี้ท่านไม่ได้มาในสภาพมอมแมมแต่สวมชุดขาวดูสะอาดตาและเปี่ยมด้วยราศีท่านเดินมาหาทองดีและวางมือบนบ่าเจ้าทำได้ดีมากทองดีเจ้าไม่ได้เพียงแค่ขุดเจอสมบัติแต่เจ้าได้สร้างสมบัติขึ้นมาใหม่ในใจของคนทุกคนชายชราเปิดเผยความจริงว่าท่านคือรุกขเทวดาผู้รักษาผืนป่าและแผ่นดินที่คอยสอดส่องหาคนดีมาสืบทอดจิตวิญญาณแห่งการถนอมโลกท่านมอบแหวนทองคำแท้ให้ทองดีแทนที่แหวนทองแดงเดิมพร้อมบอกว่าจงรักษาความเรียบง่ายและใจที่แบ่งปันนี้ไว้เพราะนั่นคือขุมทรัพย์ที่ไม่มีวันหมดไปจากโลกนี้เวลาล่วงเลยผ่านไปหลายปีจากชายหนุ่มร่างกำยำบัดนี้ทองดีกลายเป็นชายวัยกลางคนที่มีความสุขุมรอบคอบหมู่บ้านท้ายดงพญาไฟเปลี่ยนจากดินแดนที่แห้งแล้งกลายเป็นพื้นที่สีเขียวขจีที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วสารทิศมาศึกษาดูงานแม้ทองดีจะมีความมั่งคั่งขึ้นมากแต่เขายังคงสวมเสื้อผ้าหม้อห้อมปะชุนและออกไปไถนาด้วยตัวเองทุกวันเคียงข้างลูกหลานของเจ้าบุญเลิศ
ควายแก่ที่จากไปอย่างสงบตามอายุไขทองดีสอนคนรุ่นหลังเสมอว่า ความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ใช่การมีเงินเต็มกระเป๋าแต่มันคือการที่เรายังมีดินที่ดีมีน้ำที่ใสและมีมิตรภาพที่จริงใจจากคนรอบข้างเขาไม่ได้เก็บตัวเป็นเศรษฐีแต่ทำตัวเป็นสะพานเชื่อมความรู้ระหว่างคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เพื่อให้วิถีแห่งความพอเพียงไม่สูญหายไปตามกาลเวลาวันหนึ่งขณะที่ทองดีกำลังสอนเด็กๆในหมู่บ้านเรื่องการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์เขาตัดสินใจถอดแหวนทองคำที่รุกขเทวดามอบให้มาวางบนฝ่ามือแล้วถามเด็กๆว่าระหว่างแหวนวงนี้กับเมล็ดข้าวหนึ่งกำมือพวกเจ้าว่าสิ่งใดมีค่ามากกว่ากันเด็กส่วนใหญ่ชี้ไปที่แหวนเพราะความวาววับของทองคำทองดีจึงยิ้มอย่างเมตตาและกล่าวว่าทองคำกินไม่ได้และไม่สามารถงอกงามเพิ่มขึ้นได้หากเราหิวโหยแต่เมล็ดข้าวเพียงกำมือนี้หากเจ้าดูแลมันด้วยความรักมันจะเลี้ยงชีวิตเจ้าและครอบครัวไปได้ชั่วลูกชั่วหลานเขาจึงนำแหวนทองคำนั้นไปบริจาคเพื่อสร้างโรงเรียนเกษตรชุมชนแทนที่จะเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัวเพื่อพิสูจน์ว่าค่าของวัตถุไม่อาจเทียบได้กับค่าของการสร้างปัญญาให้กับคนในบ่ายวันที่เงียบสงบมีชายชราท่าทางสู้ผอมคนหนึ่งเดินกระเพลกเข้ามาในหมู่บ้านชายคนนั้นคือนายฮ้อยคงที่พ้นโทษออกมาจากเรือนจำเขาไม่มีทรัพย์สินเหลือติดตัวและไม่มีที่ไปชาวบ้านที่จำได้ต่างพากันรังเกียจและขับไล่ใส่ส่งแต่ทองดีกลับเดินเข้าไปประคองอดีตศัตรูและหยิบยื่นข้าวปลาอาหารให้เหมือนวันแรกที่เขาเคยช่วยพรานเฒ่าเรื่องในอดีตให้มันผ่านไปกับกองไฟเถอะครับนายฮ้อยวันนี้ถ้าอยากเริ่มต้นใหม่แผ่นดินนี้ยังยินดีต้อนรับมือที่ขยันเสมอน้ำใจของทองดีทำให้นายฮ้อยคงถึงกับสุดตัวลงกราบด้วยความสำนึกผิดความเมตตาของทองดีไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตคนแต่ยังช่วยชำระบาปในใจของคนคนหนึ่งให้กลับมาเป็นผู้เป็นคนได้อีกครั้งเมื่อเข้าสู่วัยชราร่างกายของทองดีเริ่มอ่อนแอลงตามกฎของธรรมชาติเขาเรียกไอ้หนุ่มบุญทิ้งเด็กกำพร้าที่เขาชุบเลี้ยงมาเหมือนลูกบุญธรรมเข้ามาใกล้เตียงนอนพร้อมกับมอบสมุดข่อยโบราณที่บัดนี้มีรอยจดบันทึกประสบการณ์ใหม่ๆของทองดีเพิ่มลงไปจนเต็มเล่มบุญทิ้งเอ๋ยพ่อไม่มีสมบัติเป็นแก้วแหวนเงินทองจะให้มีเพียงตำราเล่มนี้กับที่ดินที่พ่อดูแลมาตลอดชีวิตจงจำไว้ว่าอย่าปล่อยให้ความโลภมาบดบังสายตาและอย่าให้ความขี้เกียจมาเกาะกินใจเจ้าจงเป็นผู้รับใช้แผ่นดินแล้วแผ่นดินจะเลี้ยงดูเจ้าเองทองดีสั่งเสียด้วยเสียงที่แผ่วเบาแต่เปี่ยมด้วยพลังก่อนจะหลับตาลงอย่างสงบท่ามกลางกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกข้าวที่ลอยมาจากทุ่งนาหน้าบ้านหน้าสวนงานศพของทองดีถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ด้วยจำนวนผู้คนที่มาร่วมไว้อาลัยจากทั่วประเทศทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทองดีคือวีรบุรุษแห่งผืนดินหลังจากเขาจากไปทุ่งนาสีทองของเขาก็ยังคงถูกดูแลสืบทอดโดยคนรุ่นหลังอย่างเข้มแข็งเรื่องราวของขุมทรัพย์ใต้รอยไถถูกเล่าขานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นกลายเป็นนิทานที่สอนให้เด็กรู้จักความกตัญญูต่อธรรมชาติและความสำคัญของความซื่อสัตย์ทุกครั้งที่แสงตะวันยามเช้าสาดส่องลงบนรอยไถชาวบ้านจะนึกถึงชายหนุ่มที่เคยสู้ชีวิตด้วยมือเปล่าและใจที่เด็ดเดี่ยวเพื่อย้ำเตือนว่าขุมทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุดไม่ได้ซ่อนอยู่ลึกใต้ดิน
แต่อยู่ที่การลงมือทำด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความดีนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังการเดินทางของขุมทรัพย์ใต้รอยไถ ฝากกดติดตามบวกเปิดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ